สดีค่ะทุกคน Guten Morgen วันนี้มีเมนูมันฝรั่งมาฝากนะคะจะทำรูสตี้นั่นเองหรือว่ามันฝรั่งทอดนะคะหรือมันฝรั่งผัดวัตถุดิบนะคะก็มีนะคะนี่นะคะเบคอนลมควันหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีมันฝรั่งนะคะมีชีสเราจะใช้ชีสอะไรก็ได้นะคะตามชอบเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะเบคอนให้กรอบก่อนนะคะทุกคนเบคอนลมควันนะคะหอมแล้วนะจ๊ะทุกคนเราจะกลับด้านกันนะจ๊ะใช้จานนี้เลยนะจ๊ะเราก็จะพลิกเลยนะจ๊ะทุกคนพลิกด้านเลยนะจ๊ะกดไว้ได้แน่นนะคะเพื่อน